เนี่ยพี่น้องค่ะตำแจ่วแจ่วปลาแดกที่เฮาเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะปลาทำเองปลาทำเองทำเองกินเองนักเลงพอปุ๋ยแล้วคุณนายแบ่งให้กินแล้วหมดแล้วกินหมดแล้วก็รู้สึกแสบท้องนิดๆแต่ก็คนเฮามันก็ขาดพริกบ่ได้ก็เลยเฮ็ดแบบใส่ปลาแดกหลายๆใส่พริกหน่อยๆเนาะค่ะเนาะกับลวกผักเฮาค่ะลวกผักกะหล่ำกระเทียมน้อยเฮาไปตัดมาเนาะค่ะเนาะคุกข้าวเจ้ากินค่ะเพราะว่าเหมือนแบ่งกับคุณนายมาน้องป่ากะสั่งแม่กะสั่งปลาแดกเฮาตัวสวยๆเด้อค่ะเด้อปลอดภัยทำเองนัวอันนี้ปลาทูมันเด้อค่ะเด้อปลาทูมันปลาซาบะเฮาก็แซ่น้ำปลาไว้คันผู้ใดบ่มักน้ำปลาก็แซ่ซีอิ๊วขาวหรือแซ่น้ำเกลือค่ะไว้ประมาณ2หรือ3ชั่วโมงบ่ให้มันเค็มคักเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาอบอบกินกับข้าวพี่น้องค่ะ ไปบ้านก็บ่ได้กินอันอีหยังสะใจบ่ได้กินอันนี้แต่ดีที่ว่าได้กินก้อยแมงละงำได้กินซุ้มนั่นเนาะพี่น้องค่ะอันนี้ปลาเราตกเองทำกินเองเด้อค่ะเด้อเฮ็ดคืออยากหยังเฮาก็ดึงออกมาเฮ็ดกินเพราะว่าเฮามีปลาในช่องฟิตอยู่แล้วเนาะพี่น้องฟังเสียงเอาโลดเมื่อวานนี้หิมะตกติงคิงไปไหนก็ไม่ได้คือเก่าเพราะว่าช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพแน่คอยังเป็นรู้สึกว่าคล้ายๆคออยู่ค่ะออกไปข้างนอกกะอากาศมันหนาวเฮาก็บ่ไปใส่เนาะพี่น้องค่ะเฮาก็เฮ็ดแนวกินจ้ะพี่น้องจ้ะตำแจ่วจ้าซั่นล่ะค่ะเอาแจ่วมาอ้างซื้อพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อโชคดีมีเงินใช้รวยๆอ้ออันสำหรับอัน FC จักรยายหยังดอกจำซื้อแล้วบ่ได้อันส่งปลาแดกให้กินแน่ปลาแดกบ่ได้อยู่เมืองไทยเด้อค่ะเด้อบอกอีกทีนึงว่าปลาแดกที่ทํานี่อยู่เดนมาร์กเนาะค่ะเนาะไม่ได้อยู่เมืองไทยเด้อค่ะเด้อไม่ได้อยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะซื้อกินตำรวจเอาเด้อค่ะเด้อรถคาซิเมียนขายแลนน้ำบ้านเฮามีขายอยู่ดอกค่ะปลาแดกสงปลาแดกสับปลาแดกเป็นตรงเป็นโตเนาะค่ะเนาะยายตานี่พูดถึงว่าอยากให้กินโพดพี่น้องค่ะแต่ว่าปลาแดกมันอยู่เดนมาร์กเด้อค่ะเด้อปลาแดกมันอยู่เดนมาร์กเราก็เลยส่งให้ใครกินไม่ได้นอกจากเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกันแถวเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะสลักขาวแก้วปลาแดกมาอ้างคือซื้อว่ามีคลิปอย่างดอกให้พี่น้องเบิ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะโชคดีมีเงินใช้รักษาสุขภาพให้อยู่รอดปลอดภัยเด้อค่ะเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนคุณพระรักษาค่ะสวัสดีค่ะ